วัสดีค่ะดิฉันนางสาวณภินันท์น้ำใสนักเรียนโรงเรียนวัดบางสะพานประพันธ์ชนานุสรณ์ชั้นมัธยมศึกษาปี 3ขอเชิญชวนชาวไทยที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรพร้อมกันทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิการับบัตร 3 ใบใบที่ 1 บัตรสีเขียวเลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใบที่ 2 บัตรสีชมพูเลือกพรรคการเมืองใบที่ 3 บัตรสีเหลืองออกเสียงประชามติใช้สิทธิ์อย่างสง่างามเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะขอบคุณค่ะ